เอาละครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงระบบป้องกันประเทศชิ้นล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่เลยกองทัพอากาศไทยเพิ่งได้รับมอบโล่ป้องกันไฮเทคชิ้นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือระบบบารัก MX ที่เข้ามาประจำการสดๆร้อนๆเลยช่วงปลายปี 2025 ถึงต้นปี 2026 นี้เองวันนี้เราจะมาสำรวจกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยครับว่าโล่ที่ว่านี้เนี่ยมันแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการป้องกันน่านฟ้าของไทยไปได้ยังไงบ้างใช่เลยค่ะนี่ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธใหม่ธรรมดานะคะต้องบอกว่ามันคือการยกระดับขีดความสามารถแบบก้าวกระโดดครั้งสำคัญในรอบหลายสิบปีเลยคือเรากำลังเปลี่ยนจากระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่เราคุ้นๆกันมาสู่สิ่งที่เรียกว่า HIMARS HIMARS ใช่ค่ะ High to Medium Air Defense ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับการกางร่มป้องกันที่มันครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างกว่าเดิมแล้วก็สูงกว่าเดิมมากๆเรียกได้ว่าเป็นคนละมิติกับการป้องกันที่เราเคยมีเลยค่ะโอ้โหคำว่าคนละมิตินี่น่าสนใจมากครับงั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับในงบประมาณ3.44 พันล้านบาทที่กองทัพอากาศใช้ไปเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างครับคือเวลาที่เขาพูดกันว่าได้มัน1แบตเตอรี่เนี่ยในทางปฏิบัติมันคืออะไรกันแน่ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะเพราะคำว่า1แบตเตอรี่มันไม่ใช่แค่แท่นยิงจรวดอันเดียวนะคะแต่มันคือเอ่อมันคือทีมเวิร์กที่ทำงานประสานกันครบวงจรเลยในชุดมาตรฐานของบารัก MX ที่เราได้รับมอบมาจะประกอบด้วย4ส่วนหลักๆค่ะส่วนแรกที่เห็นชัดที่สุดก็คือแท่นยิงเคลื่อนที่หรือ Mobile Launchers ครับ Mobile Launchers เราได้มา3แท่นค่ะแต่ละแท่นก็จะมีขีปนาวุธเตรียมพร้อมอยู่8นัดเดี๋ยวนะครับ3แท่นละ8นัดเท่ากับว่ามีกระสุนพร้อมยิงจริงๆแค่24นัดเองเหรอครับฟังดูแล้วอาจจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่าครับสำหรับงบประมาณระดับ 3,000 กว่าล้านเป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะถ้ามองแค่จำนวนนัดอย่างเดียวอาจจะดูน้อยจริงๆแต่หัวใจสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนกระสุนในระลอกแรกค่ะแต่อยู่ที่องค์ประกอบส่วนที่เหลือนั่นก็คือส่วนที่2หน่วยควบคุมการรบหรือ BMC ตัวนี้เปรียบเสมือนสมองกลของระบบทั้งหมดเลยทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลประเมินภัยคุกคามแล้วก็สั่งการยิงด้วยความเร็วสูงมากอ๋อและส่วนที่3ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือเรดาร์อเนกประสงค์หรือ MMR เราได้มา1ชุดซึ่งเป็นเรดาร์ในตระกูล ELM 2084ที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆมันคือดวงตาของระบบค่ะที่มองเห็นได้ไกลแล้วก็จับเป้าหมายได้มากๆพร้อมๆกันอ๋อครับเข้าใจแล้วครับคือมูลค่ามันอยู่ที่สมองกับดวงตานี่เองที่ทำให้กระสุน24นัดนั้นถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้าง ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะแล้วก็ยังมีส่วนที่4คือพวกยานยนต์สนับสนุนต่างๆอย่างเช่นรถบรรทุกที่นำขีปนาวุธสำรองเข้ามาเติมหรือรถซ่อมบำรุงภาคสนามทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเป็นระบบทำให้กระสุน24นัดนั้นเป็นแค่เคลื่อนลูกแรกเท่านั้นเองแล้วที่น่าสนใจมากๆคือความสามารถของตัวขีปนาวุธที่เราเลือกมาค่ะระบบนี้มันยืดหยุ่นมากเราสามารถผสมผสานขีปนาวุธได้หลายชนิดในระบบเดียวซึ่งของเราหลักๆจะมี2แบบค่ะมีแบบไหนบ้างครับแบบแรกคือ Barak LRAD ค่ะ ตัวนี้มีระยะยิง 70 กิโลเมตร ถือเป็นม้างันหลักเลย เหมาะมากกับการป้องกันภัยคุกคามทั่วๆไป อย่างเครื่องบินรบ โดรน หรือขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำ70กิโลเมตรนี่ก็ถือว่าไกลมากแล้วนะครับสำหรับการป้องกันภัยจากเครื่องบินรบ แต่ในยุคสมัยนี้ภัยคุกคามมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ผมก็มานึกถึงพวกขีปนาวุธทางยุทธวิธีที่อาจจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มันบินสูงกว่าแล้วก็เร็วกว่าเครื่องบินมากๆขีปนาวุธแบบ LRAD นี่พอจะรับมือไหวไหมครับหรือว่ามันเป็นคนละเรื่องกันเลยๆ เป็นคำถามที่ชี้ไปที่จุดแข็งที่สุดของดีลนี้เลยค่ะ เพราะนั่นคือหน้าที่ของขีปนาวุธแบบที่2ที่เราได้มา นั่นคือ Barak ER ที่มี ER ย่อมาจาก Extended Range extended range ใช่ค่ะ ตัวนี้คือทีเด็ดของเราเลย มันมีระยะยิงไกลพิเศษถึง 150 กิโลเมตร และที่สำคัญคือมันถูกออกแบบมาโดยเฉพาะให้มีความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธทางยุทธวิธี หรือ Tactical Ballistic Missiles พวกที่กำลังดิ่งลงมาด้วยความเร็วเหนือเสียงได้นะคะ นี่คือขีดความสามารถที่เราไม่เคยมีมาก่อนในระดับนี้เลย แล้วมันเปลี่ยนสมการการป้องกันประเทศของเราไปเลยค่ะ โอเค
เพราะจะเห็นภาพรวมของทีมเวิร์กแล้วก็ขีดความสามารถแล้วนะครับคราวนี้ขออนุญาตจำลองสถานการณ์ที่มันท้าทายที่สุดเลยนะครับเป็นโจทย์ที่ผมว่าหลายคนคงอยากรู้เหมือนกันถ้าเราต้องเผชิญหน้ากับการระดมยิงจากจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 Grad ที่1คันมี40ถ้อยยิงถ้ามาพร้อมกันสัก 10-20 คันมันก็คือหาฝนเหล็กดีๆนี่เองระบบที่เรามีแค่1แบตเตอรี่พร้อมกระสุน24นัดจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ไหวไหมครับเป็นโจทย์สุดคลาสสิกเลยค่ะ และเป็นสิ่งที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศทุกระบบบนโลกต้องเผชิญ มันคือการดวลกันระหว่างคุณภาพของเรากับปริมาณของค่าศึก ถ้าให้ตอบแบบสรุปก็คือเราต้านไหวในเชิงคุณภาพ แต่มีความเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะถูกกดดันจนระบบล่มในเชิงปริมาณค่ะ มันเหมือนการเอาโล่ใยแมงมุมที่ถักทออย่างประณีตและแม่นยำไปรับมือกับหาฝนเหล็กที่เน้นสาดเข้ามาแบบไม่นับ โหน่าสนใจมากครับคำว่าไหวในเชิงคุณภาพนี่มันเป็นยังไงช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับข้อได้เปรียบของ Barak MX คือคุณภาพล้วนๆค่ะ อย่างแรกเลยคือการตรวจจับที่รวดเร็วและแม่นยำ เรดาร์ ELM 2084ของเรามันไวมาก ชนิดที่ว่าสามารถมองเห็นจรวดขนาดเล็กๆของ BM21 ตั้งแต่ตอนที่มันเพิ่งถูกยิงพุ่งขึ้นจากพื้นดิน และก็สามารถคำนวณวิถีกระสุนกับจุดตกได้แทบจะทันที 2. คือความแม่นยำในการสกัดกั้นค่ะสำหรับระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อยิงสกัดเป้าหมายที่เล็กและเร็วกว่านี้มากๆเนี่ยการจัดการกับจรวด BM21 ที่บินมาเป็นวิถีโค้งแบบตรงไปตรงมาถือว่าเป็นเป้าหมายที่ง่ายในทางเทคนิคเลยค่ะ ฟังดูเหมือนจะรับมือได้สบายๆเลยนะครับถ้าคุณภาพเราเหนือกว่าขนาดนั้นแล้วข้อเสียเปรียบที่ว่าเสี่ยงโดนกดดันในเชิงปริมาณมันมาจากไหนล่ะครับทำไมถึงบอกว่าระบบอาจจะล่มได้มาจากตัวเลขล้วนๆเลยค่ะ นี่คือจุดที่น่ากังวลที่สุด อย่างที่บอกไปว่า BM21 1 คันมี 40 ทอหญิง ถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามนำมาใช้เป็นระดับกองพัน สมมติว่ามีสัก 18 คัน พวกเขาสามารถยิงจรวดใส่เราได้มากถึง 720 ลูก ภายในเวลาแค่ไม่กี่นาที ในขณะที่เรามีขีปนาวุธพร้อมสกัดกั้นในระลอกแรก แค่ 24 หรืออาจจะสำรองไว้อีกหน่อยเป็น 32 ลูก แต่มันก็ยังเทียบกันไม่ได้เลย นี่คือยุทธวิธีที่เรียกว่า saturation attack หรือการโจมตีให้อิ่มตัว เพื่อให้ระบบป้องกันของเราทำงานไม่ทันค่ะ 720 ลูกต่อ 24 ลูกโอ้โหแค่ตัวเลขก็ต่างกันลิบลับแล้วยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับมีอีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คือเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ จรวด BM21 1 ลูกเนี่ยราคาประเมินอยู่ที่หลักแสนบาท แต่ขีปนาวุธสกัดกั้น Barak ER ของเรา 1 นัด ราคาคือหลัก 10 ล้านบาทค่ะ 10 ล้านเลยเหรอครับใช่ค่ะ การจะยิงสกัดทุกลูกจึงเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งในทางยุทธศาสตร์และในทางเศรษฐศาสตร์ เพราะแค่สกัดการยิงระลอกเดียวงบประมาณป้องกันประเทศเราอาจจะหมดคลังได้เลย เดี๋ยวนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงมันก็หมายความว่าต่อให้เรามีโล่ที่ดีที่สุดในโลกแต่เราก็ไม่สามารถป้องกันได้ทุกอย่างใช่ไหมครับคือถ้าจรวด700ลูกกำลังจะตกในพื้นที่เกษตรกรรมหรือหมู่บ้านเล็กๆเราก็ต้องปล่อยให้มันตกไปอย่างนั้นเหรอครับฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ นั่นคือความจริงอันโหดร้ายของสงครามสมัยใหม่ค่ะ เราไม่สามารถป้องกันทุกตารางนิ้วของประเทศได้ และนั่นคือเหตุผลที่ระบบอัจฉริยะแบบนี้ มันจะได้ไม่ได้ยิงสกัดมั่วๆทุกลูก แต่มันจะเลือกยิงค่ะ เมื่อเรดาร์ตรวจจับจรวดทั้ง 720 ลูกได้แล้ว คอมพิวเตอร์ของหน่วย BMIC จะคำนวณวิถีของจรวดทุกลูกในเสี้ยววินาที จากนั้นมันจะจัดลำดับความสำคัญ ว่าจรวดลูกไหนกำลังจะพุ่งเข้าใส่สินทรัพย์มูลค่าสูงสินทรัพย์มูลค่าสูงใช่ค่ะ อย่างเช่น ฐานทัพอากาศ ทำเนียบรัฐบาล โรงไฟฟ้า หรือเขตชุมชนหนาแน่น ระบบจะสั่งยิงสกัดกั้นเฉพาะจรวดลูกที่อันตรายเหล่านี้เท่านั้น ส่วนจรวดลูกไหนที่คำนวณแล้วว่า วิถีจะไปตกในทุ่งนา ป่า หรือพื้นที่ที่ไม่สำคัญ ระบบก็จะปล่อยผ่านไปค่ะ นี่คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฟังดูแล้วเหมือน Barak MX เป็นผู้รักษาประตูระดับโลกเลยนะครับคือเก่งมากป้องกันลูกยิงยากๆได้หมดแต่ถ้ากองหน้าของฝ่ายตรงข้ามบุกมา20คนพร้อมกันแล้วระดมยิงเข้ามาผู้รักษาประตูคนเดียวก็คงเอาไม่อยู่แน่ๆมันทำให้ผมคิดว่าหรือเรากำลังมองปัญหาผิดจุดหรือเปล่าแทนที่จะหาทางให้ผู้รักษาประตูรับมือหาฝนเหล็กที่ปลายทางเราควรมีกองหลังที่แข็งแกร่งมาช่วยสกรีนหรือสกัดเกมรุกตั้งแต่กลางสนามก่อนไหมครับเป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะและนั่นคือหัวใจของการป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่เลย
คือการป้องกันแบบผสมผสานหรือแบบเป็นชั้นๆที่เรียกว่า layer defense Barack MX จะไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ แต่จะมีผู้เล่นเสริมในทีมป้องกันอีกหลายตำแหน่งเข้ามาช่วย ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า CRAM หรือ Counter Rocket Artillery and Mortar CRAM แล้วใครคือผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังที่เราพูดถึงกันบ้างครับ ผู้เล่นคนแรกเลยที่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ ก็คือปืนต่อสู้อากาศยานอัจฉริยะหรือ Smart AA Guns ค่ะ ลองนึกภาพระบบอย่าง Skynex หรือ Sky Ranger ที่ใช้ปืนกลขนาด 35 มิลลิเมตร แทนที่จะใช้ขีปนาวุธราคาหลัก 10 ล้าน เราก็ใช้กระสุนปืนที่ราคาแค่หลักหมื่นหรือหลักแสนมายิงสกัดแทน เป็นการเอาของถูกไปแลกกับของถูกค่ะ แต่จรวดมันเล็กและเร็วมากนะครับ ใช้ปืนกลยิงจะโดนหรอครับ มันไม่ใช่กระสุนธรรมดาค่ะ แต่เป็นกระสุนแบบพิเศษที่เรียกว่า AHEAD หรือ Airburst คือเมื่อยิงออกไปมันจะถูกโปรแกรมให้ไประเบิดกองอากาศ ณ จุดที่คำนวณไว้ล่วงหน้าว่าจะตัดกับวิถีของจรวดที่พุ่งเข้ามา อ๋อ เหมือนเรายิงปืนลูกซองดักแน่นกเลยใช่ไหมครับ คือไม่ต้องเล็งให้โดนตัวเป๊ะๆ แต่สร้างกลุ่มกระสุนไปขวางทางมันไว้แทน ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก แต่นี่คือปืนลูกซองเวอร์ชันไฮเทคที่สะเก็ดของมันคือแท่งโลหะทังสเตนเล็กๆ ความเร็วสูงจำนวนมหาศาล พอระเบิดก็จะสร้างเป็นกำแพงสะเก็ดเหล็กล่องหนขึ้นมากลางอากาศเพื่อดักทำลายจรวด ข้อดีคือค่าใช้จ่ายต่อการยิงต่ำมาก และยิงต่อเนื่องได้เป็นร้อยนัดเลยค่ะ น่าสนใจมากครับ เป็นกองหลังที่ขยันขันแข็งเลย แล้วมีผู้เล่นเสริมคนอื่นอีกไหมครับ มีค่ะ ผู้เล่นคนที่ 2 เป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น นั่นคือระบบเลเซอร์ป้องกันหรือเลเซอร์ดีเฟนส์ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือระบบ Iron Beam ของอิสราเอลที่เริ่มเข้าประจำการในช่วงปี 2025-2026 นี้พอดี ระบบนี้จะใช้ลำแสงเลเซอร์พลังงานสูงยิงไปเผาหัวรบของจรวดกลางอากาศให้ร้อนจัดจนระเบิดไปเองค่ะ เลเซอร์ นี่ฟังดูเหมือนเนิร์ดมาจากหนังไซไฟเลยนะครับ แต่ผมเคยอ่านเจอว่าเทคโนโลยีเลเซอร์มันมีข้อจำกัดเยอะไม่ใช่เหรอครับ อย่างเช่นถ้าวันนั้นฝนตกหนักๆหรือมีหมอกลงจัดๆลำแสงเลเซอร์มันจะยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหรอครับ มันดูเหมือนเป็นอาวุธสำหรับวันฟ้าใสเท่านั้นเลย เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยค่ะ เทคโนโลยีเลเซอร์ยังมีข้อจำกัดเรื่องสภาพอากาศจริงๆ พลังงานของลำแสงจะลดทอนลงเมื่อผ่านเม็ดฝนหรือหมอกหนาๆ มันจึงยังไม่สามารถมาทดแทนระบบป้องกันแบบเดิมได้ทั้งหมด แต่ข้อดีที่สุดของมันคือเรื่องค่าใช้จ่ายต่อการยิงที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ มันเหลือแค่หลักร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ เพราะมันคือค่าไฟฟ้าที่ใช้ในการสร้างลำแสง หลักร้อยบาท ใช่ค่ะ ซึ่งถูกกว่าจรวด BM-21 เสียอีก มันจึงเป็นคำตอบสุดท้ายของปัญหาของแพของถูกที่เราคุยกันตอนแรก และเหมาะมากที่จะใช้เป็นประการด่านสุดท้ายในการป้องกันเป้าหมายสำคัญในวันที่อากาศดีค่ะ สุดยอดเลยครับ มีทั้งกองหลังที่ใช้ปืนกล และกองหลังที่ใช้เลเซอร์ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ วิธีที่อาจจะเด็ดขาดกว่าการตั้งรับอย่างเดียว มีค่ะ แล้ววิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่เด็ดขาดที่สุดด้วยซ้ำนั่นคือการใช้เรดาร์ตรวจหาที่ตั้งปืนใหญ่ หรือ Counter Battery Radar ซึ่งเป็นหนึ่งในความสามารถที่มีอยู่แล้วในเรดาร์ ELM 2084ที่มากับ Barack MX ของเรานี่แหละค่ะแนวคิดของมันง่ายมาก คือแทนที่จะมัวแต่วิ่งไล่สกัดลูกธนูที่ยิงมาแล้ว เราก็ไปจัดการคนยิงธนูที่ต้นตอเลยดีกว่า ทำลายที่ต้นตอหมายถึงการโจมตีสวนกลับไปที่จุดที่ยิงมาเลยเหรอครับ ถูกต้องค่ะ เมื่อเรดาร์ ELM 2084 ตรวจพบการยิงของ BM21 นอกจากมันจะคำนวณจุดตกเพื่อสั่งการสกัดกั้นแล้วเนี่ย ในเวลาเดียวกันมันยังสามารถคำนวณวิถีกระสุนย้อนกลับเพื่อหาจุดปล่อย หรือตำแหน่งของรถยิงจรวดได้อย่างแม่นยำภายในไม่กี่วินาที จากนั้นข้อมูลตำแหน่งนี้จะถูกส่งต่อไปยังหน่วยปืนใหญ่หรือฝูงบินรบของเรา ให้ยิงถล่มสวนกลับไปที่พิกัดนั้นทันที เพื่อหยุดการยิงในระลอกที่ 2 และ 3 ต่อไปนี่คือวิธีจัดการที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงค่ะ โอเค ตอนนี้ภาพมันสมบูรณ์ขึ้นมากเลยครับ การป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพจริงๆ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธสุดยอดเพียงชิ้นเดียว แต่มันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมฟุตบอลทั้งทีม ที่มีบารัก MX เป็นผู้รักษาประตูระดับโลก คอยป้องกันเป้าหมายสำคัญ มีปืนซีแรมกับเลเซอร์เป็นกองหลังที่คอยสกัดการโจมตีแบบหมู่มาก และมีหน่วยปืนใหญ่หรือเครื่องบินรบของเราทำหน้าที่เป็นกองหน้า คอยทำเกมรุกสวนกลับไปทำลายภัยคุกคามที่ต้นต่อ เป็นการสรุปที่เห็นภาพและถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การมีของดีชิ้นเดียวอย่างบารัก MX อาจทำให้เราอุ่นใจ
แต่การมีระบบที่ทำงานสอดประสานกันอย่างที่เปรียบเทียบมา จะทำให้เราอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนในสมรภูมิจริงค่ะ ทุกส่วนประกอบมีความสำคัญในบทบาทของตัวเอง ตั้งแต่กองหน้ากองกลางไปจนถึงผู้รักษาประตู ขอบคุณมากครับ วันนี้เราได้เจาะลึกกันอย่างถึงแก่นจริงซึ่งการพูดคุยทั้งหมดในวันนี้ มันก็นำไปสู่คำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่ และน่าขบชิดยิ่งขึ้นสำหรับบริบทของประเทศไทยนะคะ ว่าเมื่อเราเห็นแล้วว่าการสร้างระบบป้องกันที่สมบูรณ์แบบนั้น ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลและซับซ้อนเพียงใดคำถามก็คือ ระหว่างการทุ่มงบประมาณไปกับโล่ราคาแพงเหล่านี้ กับการลงทุนในหอกหรืออาวุธเชิงรุก เพื่อสร้างอำนาจต่อรองและข่มขวัญไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามกล้ายิงเราตั้งแต่แรก แนวทางไหนจะเหมาะสมกับสถานการณ์และยุทธศาสตร์ของประเทศเรามากกว่ากัน เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคบคิดต่อค่ะ